สวัสดีครับคลิปนี้ก็เปลี่ยนพื้นที่ในการถ่ายทำนะครับตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ผมตั้งใจจะเอามาใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับเป็นแบต LFP หรือว่าเป็นลิเธียมฟอสเฟตนั่นเองทุกวันนี้ก็เขาประกอบกันเองแล้วนะครับผมก็ตั้งใจซื้อมาประกอบเองตัวนี้จะเป็น LFP 3.2 โวลต์นะครับก็ประจุอยู่ที่120 แอมป์อร์นะครับสังเกตดูใหญ่มากแล้วก็หนักด้วยนะครับเราไม่สามารถที่จะประกอบแล้วก็ยกไปทั้งหมดเนี่ยคนเดียวนะต้องทยอยยกนะครับหรือถ้ามีหลายคนเนี่ยก็ต้องช่วยกันถ้าคุณจะประกอบเผื่อยกก็หาฐานมาลองด้วยนะหรือหาเชือกหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันดีๆหน่อยมาเพื่อที่จะยกนะครับหรือเป็นถาดดีๆก็ได้นะครับเป็นลังก็ได้เพราะว่ามันหนักมากจริงๆต่อก้อนเนี่ยผมยกทีละ3ก้อนเองนะครับคลิปนี้ก็จะมาเริ่มด้วยการวัดประจุแล้วก็เตรียมประกอบนะครับส่วนคลิปต่อไปก็จะประกอบจริงจังตอนนี้อุปกรณ์ผมยังไม่ครบจะมาบาลานซ์แบตไว้ก่อนนะครับซึ่งก็จะมาอธิบายรายละเอียดของแบต LFP จากที่ศึกษามานะครับแบต LFP เนี่ยถ้ามาจากร้านโวลต์จะอยู่ประมาณ 3.28 นะครับเกือบจะเท่ากันหมดเลยเราจะต้องมาเตรียมบาลานซ์ก่อนเนื่องจากว่าเวลาที่เอาประกอบเข้ากับ BMS หลังจากที่เราประกอบเข้ากับ Battery Management System หรือว่า BMS เนี่ยเขาก็จะคอยเช็คดูว่าประจุแล้วก็โวลต์เตจก้อนไหนเต็มถ้ามีเต็ม1ก้อนเขาจะตัดการทำงานซึ่งเวลาที่โดนตัดเนี่ยเขาจะตัดทั้งระบบแบตเตอรี่เราก็จะหยุดก้อนอื่นก็จะไม่เต็มนะครับกว่าจะเกลี่ยให้มันเท่ากันได้แล้วตัดด้วยความเหมาะสมเนี่ยก็ต้องใช้เวลาหลายวันหลายเดือนแล้วแต่การทำงานของ BMS แล้วก็ Active Balance คำว่า Balance เนี่ยคือเกลี่ยประจุให้มันเท่ากันนั่นเองเกลี่ยโวลต์เตจให้มันเท่ากันตัวแบตเตอรี่ก็เหมือนแท้งน้ำเล็กๆครับถ้าเกิดว่าเขาประจุน้ำได้ดีเกลี่ยได้ดีเขาก็จะโวลต์เตจเท่ากันประจุก็เท่ากันนี่แหละครับแต่ถ้าเกิดว่าระบบ Active Balance ของคุณเนี่ยมันทำงานไม่ทัน 0.6 แอมป์มันทำงานไม่ทันเขานิยม5แอมป์กันนะครับ5แอมป์เนี่ยเกลี่ยให้เรียบร้อยเพราะว่าบางทีโซลาร์เซลล์มันมาแรงนะครับคุณก็ต้องหา Active Balance ที่แรงเดี๋ยวผมแนะนำในคลิปต่อไปคลิปนี้เรามาเริ่มด้วยการบาลานซ์แบตนะครับมาชมกันนิดนึงแบตเตอรี่ LFP การทำงานของเขาเนี่ยจะมีช่วงตั้งแต่ถ้าเกิดเป็นก้อนก้อนเดียวนะครับก็คือ 3.2 โวลต์จนไปถึง 3.65 อันนี้คือก้อนเดียวนะพอคุณต่อเป็น 12 ก็อีกค่าหนึ่งของผมต่อเป็น 24 ผมก็ศึกษามาแล้วผมจะให้แบตเตอรี่ชุดนี้ทำงานอยู่ที่โวลต์เตจ 25.5 ถ้าต่ำกว่านี้ตัดนะครับแล้วก็ทำงานไปถึง 28 นะครับถ้าไปถึง 28 แล้วก็ตัดเพราะว่าเขาเต็มที่ 29 เราไม่ให้เต็มสุดนะถ้าเกิดว่าเราลองไปเทียบกับตารางอะไรพวกนี้เราก็จะพอเห็นว่าแบตเตอรี่มันควรจะทำงานเล้งไหนเพราะว่าแบตเตอรี่ LFP เนี่ยเขาจะทำงานช่วงกลางๆตัวเลขมันจะไม่เปลี่ยนนะครับถึงแม้ว่าเขาจะลดลงไปได้ถึง 24 โวลต์ก็แล้วแต่เพราะว่า 24 โวลต์เนี่ยมันต่ำมากบางทีแบตหมดเนี่ยมันจะน็อกนะครับห้ามแบตลิเธียมหมดนะหมดไม่ได้นะครับคุณจะต้องตัดก่อนแล้วเผื่อประจุไว้สัก 20% นะครับ 20% ของ 24 โวลต์ของช่วงของเขานะครับก็ผมให้ตัดที่ 25.5 นี่คือ 20% แล้วนะเผื่อไว้นะครับแล้วก็พอตอนขึ้นไปข้างบนเขาจะอัดประจุไป 26 โวลต์ 27 โวลต์ 28 โวลต์ 29 โวลต์นะครับจนไปถึง 28 โวลต์ผมก็จะให้ตัดไม่อัดเพิ่มละพอแล้วนะครับถึงแม้ว่าเขาจะสูงสุด 29.5 ตามผลคูณก็แล้วแต่นะครับพอเราขยายตารางดูนะครับจะเห็นว่าด้านซ้ายสุดคือเปอร์เซ็นต์การชาร์จนะครับแล้วก็แรงดันเซลล์ก็จะอยู่ประมาณ 3.3 นะครับผมโฟกัสที่คอลัมน์ 24 โวลต์ของผมใช้ 8 ก้อนนะครับคูณออกมาแล้วจะได้โวลต์สูงสุด 29.2 นะครับผมก็จะโฟกัสสีเขียวแล้วก็ให้ตัดก่อนหมดที่สีเหลืองนะครับประมาณ 20% สังเกตดูคอลัมน์ 24 เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 25.5.6 แถวๆนี้นะครับเราสามารถตัดที่ 25.5 ได้จริงๆแล้วอยู่ประมาณ 17% นะครับแล้วตอนผมชาร์จเนี่ยผมก็จะตัดที่ 28 นะครับ 28 คือด้านบนเมื่อสักครู่ก็ประมาณ 99% นะครับโดยประมาณเท่านั้นนะไม่มีค่าที่แน่นอนนะครับระยะการใช้งานของเขาก็จะประมาณ 25.5 ขึ้นไปถึง 28 นั่นเองนะครับ
นี่เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเวลาใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตแล้วโวลต์มันอยู่ที่25 26 27นานจังก็เป็นสาเหตุนี้นี่เองนะครับส่วนต้นจะค่อนข้างวิ่งเร็วแล้วก็ส่วนปลายใกล้เต็มเนี่ยจะค่อนข้างวิ่งเร็วนะครับเขาจะไปอั้นทีอยู่ตรงช่วงกลางๆนะครับก็เป็นความชอบส่วนบุคคลเผื่อเอาไว้ไม่ให้แน่นมากแล้วก็ไม่ให้หลวมจนเกินไปจนประจุหมดเพราะว่าแบตเตอรี่มันจะน็อกแล้วมันจะพังนะครับก็เป็นไอเดียของผมที่ผมศึกษามาแล้วผมถามเข้ามานะครับมาดูกันผมจะวัดประจุให้ชมนะครับจะไปช้าๆเป็นคลิปการประกอบแบตแบบไอทีประจำบ้านมือใหม่นะครับก็ไปเรื่อยๆด้วยกันถ้าเกิดใครตามอยู่ก็สามารถทำเองได้นะครับผมจะอธิบายช้าๆไปเรื่อยๆนะครับแต่ละส่วนมาดูโวลต์ครับตัวนี้ลองดูนะครับลบผิดขั้วนะครับเพื่อความชัวร์ปกติแล้วจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้นะเล็กๆข้างๆเนี่ยครับสีดำนะสีดำแต่เป็นขั้วบวกมันจะดูงงๆหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าใครคุ้นเคยกับสีดำเป็นขั้วลบเนี่ยจำใหม่นะตัวแบตเตอรี่สีดำคือขั้วบวกแต่มีเครื่องหมายลบตรงนี้ลบตรงนี้นะครับเล็กๆนะมาดูกัน 3.2728 นะครับ 3.27 นะครับ 3.28 ก้อนนี้ 3.28 ก้อนนี้ 3.28 ครับแล้วก็ก้อนนี้ 3.28 3.28 3.28 ก้อนสุดท้าย 3.28 เนี่ยครับเขาทำมาเขาประจุมาได้ค่อนข้างเป๊ะเลยผมไม่แน่ใจว่านี่คือจากโรงงานหรือว่าจากร้านค้านะครับเขาชาร์จมาให้พอดีเป๊ะเลยนี่คือโอเคผมชอบร้านนี้มากๆนะครับเขามีการเตรียมแบตมาให้เราเป็นอย่างดีวิธีการบาลานซ์แบตหรือเตรียมแบตก่อนประกอบนะครับมี2แนวคิดนะที่ผมศึกษามาแล้วถามเข้ามาก็คือเราชาร์จให้เต็มก่อนเต็มคือ 3.65 เลยเราค่อยเอามาประกอบนะครับเป๊ะนี่โอเคไม่ต้องบาลานซ์นะครับชาร์จใหม่นะหรือบางคนถ้าจะบาลานซ์จริงจังเนี่ยเขาก็ต่อขั้วให้มันถึงกันหมดเลยมันเหมือนขนานแบตอะครับขนานแบตแล้วแบตมันจะเกลี่ยกันเองแต่มีข้อแม้หรือว่ามีเงื่อนไขด้วยนะข้อห้ามนะถ้าคุณรู้สึกว่าแบตเตอรี่มันโวลต์ต่ำเหมือนถูกใช้งานไปแล้วเช่น 3.25 เนี่ยครับไม่ได้คุณจะต้องชาร์จก่อนถ้าคุณเอามาบาลานซ์เนี่ยมันจะเปี้ยมันจะพยายามทรานสเฟอร์ประจุข้ามกันอย่างรุนแรงนะครับก็ไม่แนะนำให้คุณชาร์จก้อนเดียวก่อนแล้วค่อยเอามาบาลานซ์ถ้าเกิด 3.275 อะไรพวกนี้ครับ 3.27 โอเคแต่ถ้าลดต่ำมากๆเนี่ยไม่เอานะครับอันนี้ก็ระวังไว้ด้วยเพราะว่าผมเคยบาลานซ์แบตแม้แต่แบตเล็กๆนะครับ18650พอประจุมันต่างกันเนี่ยมันจะสปาร์กในการข้ามกันนะครับอันนี้ต้องเป็นข้อแนะนำส่วนตัวผมก็แล้วกันนะครับพอแบบนี้เราจะเตรียมก็คือเราสามารถบาลานซ์แบตอย่างนี้ได้เลยนะครับก็ต่อกันแบบนี้เลยครับคุณสามารถที่จะต่อประจุหากันได้นะครับถ้าเกิดว่าต้องการชัวร์ก็ต่อแบบนี้นะครับนี่เลยเอาต่อขั้วหากันครับต่อขั้วเอาไว้แบบนี้เขาก็จะบวกกับบวกลบกับลบครับคุณก็สามารถที่จะต่อแบบนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะบาลานซ์หรือเกลี่ยประจุของเขาเองถ้าเกิดว่าก้อนพวกนี้เนี่ยคุณไม่มีคุณก็หาหางปลากับสายไฟมาต่อพ่วงกันทั้งหมดเลยนะครับเป็นชุดเดียวก่อนที่จะประกอบนะครับก็เอาง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการบาลานซ์ประจุแบตเตอรี่ก่อนประกอบได้ผมเอามาแนะนำเบื้องต้นนะครับเป็นวิธีของITประจำบ้านเองนะครับถามว่าช็อตไหมเขาไม่ช็อตหรอกเพราะว่าขั้วเดียวกันอยู่ด้วยกันนะครับเราสามารถต่อแบบนี้ได้เลยสังเกตดูก็นิ่งๆเลยไม่ร้อนนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะเช็คได้ครับจิ้มตรงนี้สังเกตดูเราสามารถที่จะเช็คโวลต์เตจได้ครับจิ้มตรงไหนก็จะเป็น 3.28 นะครับตรงนี้ 3.28 ทั้งหมดเลยหากันห้ามช็อตขั้วเด็ดขาดนะครับมันจะช็อตรุนแรงมากเพราะว่ากระแสเยอะมากจริงๆนะครับก็เป็นการนำเสนอไอเดียเบื้องต้นของการบาลานซ์แบตก่อนที่จะประกอบแบตเตอรี่เข้ากับ BMS เข้ากับ Active Balance อะไรพวกนี้นะครับผมก็ซื้อเตรียมไว้เกือบทั้งหมดแล้วแต่ว่าอุปกรณ์เซตประกอบยังไม่มาเดี๋ยวจะมาคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ